Hello. Hello. 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 일단 저희 소개부터 할게요. 저는 작가이자 저널리스트인 주연이라고 합니다. ก็ชื่อจูยอนนะคะจะเป็นนักเขียนค่ะ 안녕하세요. 반갑습니다. 저는 퍼포밍 아츠 프로듀서고요. 나희경이라고 합니다. แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะชื่อฮีจองนะคะ 안녕하세요. 예! Oh my god. 우리 친구가 만들었어요. 어, 저 친구가 만들어줬어요. เพื่อนทำให้ค่ะ 요즘 제 주변에 친구들이 젠징을 되게 많이 좋아해가지고 เนื่องจากว่าช่วงนี้อะค่ะรอบๆตัวจะมีแต่คนชอบคุณแจนกับคุณจริงอะค่ะ 와우. Thank you. 만났으면ขอบคุณนะคะ.อะไรเนี่ย 저희 여튼 오늘 인터뷰하게 돼서 너무 영광이고요. 드라마를 지금 너무 재밌게 잘 보고 있어요. 어제도 제가 라이브로 유튜브로 보고 너무 도파민이 올라가지고 밤에 잠을 잘 못 잤어요. ขอบคุณค่ะ. 네, 그럼 이제 인터뷰를 시작해 보려고 하는데요. 일단 저희 한국과 관련된 얘기를 좀 해보면 어떨까 싶어서. ได้ค่ะ. 네, 일단 쟤는 이제 한국 드라마랑 아이돌도 되게 많이 좋아하는 걸로 아는데 소녀시대도 좋아하고 징징류는 이제 한국에서 모델로 활동한 적도 있으니까 혹시 두 사람에게 한국은 어떤 이미지인지 궁금해요. ก็ไอดอลเกาหลีมากๆอย่างเช่นGirls' Generation นะคะส่วนคุณจริงๆยูอะค่ะเคยมีประสบการณ์ทำโมเดลอะค่ะที่เกาหลีด้วยเช่นกันเนาะก็เลยสงสัยว่าเกาหลีอะค่ะเป็นยังไงหมายถึงยังไงสำหรับทั้งสองท่านนะคะ แจนนะคะคือศิลปินเกาหลีเนี่ยคือเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นทำให้เราอยากแบบทำงานในวงการบันเทิงเริ่มจากอยากเป็นนักร้องก่อนค่ะอย่างที่ทราบว่าแบบชอบซอนยอชิแดใช่ไหมคะก็ชอบคิมแทยอนค่ะเพราะว่าร้องเพลงเพราะแล้วก็เลยเห็นว่าพี่แทยอนเขาเป็นไอดอลเราก็เลยอยากร้องเพลงแล้วก็อยู่ในวงการเพลงเป็นศิลปินเหมือนพี่แทยอนค่ะ 젠테! 젠테. Oh my god, it's so old. Oh my god, thank you. หน้าพี่จานแดงเลยค่ะตอนนี้แล้วก็ My face turned red. Oh my god. ค่ะที่เกาหลีมีความหมายกับจริงมากเลยค่ะเพราะว่าจริงเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะอย่างที่ไทยจริงก็เข้าวงการนางแบบตั้งแต่ตอนอายุ15แล้วก็ประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกที่จริงเลือกไปทำงานต่างประเทศค่ะเพราะว่าจริงได้ไปเที่ยวมาแล้วจริงรู้สึกว่าวงการแฟชั่นที่ประเทศเกาหลีดีมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายแบบเรื่องของเสื้อผ้าเมคอัพหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประสบการณ์ทุกอย่างค่ะที่จริงได้ไปทำงานที่เกาหลีทำให้จริงเป็นจริงทุกวันนี้จริงๆคือทำให้จริงเป็นคนเก่งขึ้นทำให้คนในประเทศไทยจำได้ว่านี่คือจริงๆยูที่เป็นนางแบบที่ไปทำงานที่เกาหลีค่ะก็ที่เกาหลีให้อะไรกับจริงๆดีๆเยอะมากๆค่ะ 그럼 한국에서 가장 좋아하는 한국어나 아니면 자주 쓰는 한국어가 있는지 궁금해요. 배고파요. 배고파요. 진짜 좋아요. 진짜 좋아. แจงเคยดูซีรีส์เรื่องหนึ่งตอนเด็กแล้วก็ชอบคำว่าแบบ대박 대박 그러면 혹시 우리한테 알려주고 싶은 태국어가 있을까요? ภาษาไทยคำที่จริงอยากสอนนะคะก็เ
เป็นคำที่จริงพูดบ่อยมากในภาษาไทยด้วยความที่คนที่ติดตามจริงจะรู้ว่าจริงไม่ค่อยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะภาษาเกาหลีจะแปลว่าเวฟโมเอลคือฮะอะไรนะเป็นคำที่จริงพูดบ่อยมากค่ะ ก็ฮะ ฮะ อะไรนะ เวฟโมเอล 어, สำหรับแจนนะคะ ก็จริงๆแฟนๆจะชอบเรียกใจว่าไข่ต้มใช่ไหม แล้วเขาก็เลยสร้างแฮชแท็กหนึ่งขึ้นมา ชื่อแฮชแท็กว่าคบไข่ต้มโคตรมีความสุข ภาษาแบบนี้ ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะชาวเกาหลีได้พูดคำนี้กันค่ะ ประโยคอันนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคบไข่ต้มโคตรมีความสุข 그 해시태그 봤었는데 무슨 뜻인지 몰랐거든요. 이제 오늘 알았어요. ก็เคยเจอแฮชแท็กผ่านๆไม่เคยทราบความหมายเลยแต่ก็ได้ทราบวันนี้เลยอันนั้น 어제 드라마까지 보니까 5화까지 보니까 한 4화까지는 그래도 두 사람의 사랑 이야기였던 것 같은데 5화부터는 팀장으로서의 두 사람의 성장 이야기인 것 같기도 해요. 그래서 처음에 이 드라마를 하게 됐다는 얘기 들었을 때 어떤 생각이 들었는지, 어떤 걸 보여줘야 된다고 생각했는지 궁금하고 좀 원작이나 드라마 그 시나리오 읽었을 때 어땠는지 좀 궁금해요. ก็สำหรับแจนก็ดีใจค่ะอย่างแรกเลย เพราะว่าเรารู้มาก่อนว่าตัวเรื่องEnemy with Benefits ตัวที่เป็นนิยายค่ะเป็นซีรีส์เป็นนิยายที่ดังมาก แล้วก็เป็นนิยายที่ดีมากๆด้วย ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็แบบเฮ้ยเราได้เล่นเรื่องนี้ได้เป็นตัวละครในนิยายเรื่องนี้จริงๆเหรอเนี่ยก็เลยแบบดีใจมากค่ะแล้วเวลาตอนที่ได้อ่านบทก็รู้สึกว่าสนุกคือในนิยายพอรู้ว่าได้เล่นใช่ไหมคะแจนก็ไปอ่านนิยายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกแล้วพออ่านบทเฮ้ยก็สนุกขึ้นอีกแบบคือก็ต้องมีการปรับจากนิยายมาเป็นให้เป็นบทซีรีส์ที่แบบเป็นบททีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ คุณหนู หลายๆก็อย่างแรกเลยค่ะก็อยากขอบคุณพี่แจนที่นึกถึงหนูเพราะว่าพี่แจนนะคะเคยร่วมงานกับหนูแล้วนึกถึงหนูทำให้หนูได้มาแคสเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ตอนที่จริงรู้ว่าจริงได้มันเหมือนเป็นความฝันที่เราไม่กล้าฝันมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราอยากทำแต่เราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอะค่ะแล้วพอมันมีความรู้สึกแบบนี้อยู่พอเราได้เล่นนะคะด้วยความที่จริงๆกับพี่แจนมีความที่เป็น passion เหมือนกันมากๆก็เลยยิ่งตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้ให้ออกมาดีที่สุดค่ะเพราะว่าพวกเราจริงๆว่าเราดีใจกันมากกับเรื่องซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบแบบอะไรค่ะว้าว you got seen my คุณวายเอฟเฟกต์ คุณวายเอฟเฟกต์ 맛있어요? 맛있어요. 알마. 제인이 징징류를 고른 건 정말 너무 탁월한 선택이었다고 생각해요. Paper choice. 그리고 이제 두 사람은 이 드라마 찍기 전에 이제 무때럽이라는 작품도 같이 했었는데 어쨌든 한 번 같이 하긴 했지만 이번 작품에서는 더 케미가 좀 더 중요한 작품이다 보니까 혹시 둘이 그에 대해서 좀 이야기를 나누면서 뭐 특별히 좀 더 신경 쓴 부분이 있는지 그런 것도 궁금합니다. คือด้วยความที่เราสองคนมีความชอบหรือมีอะไรที่คล้ายๆกันเราก็เลยสนิทกันตั้งแต่ก่อนที่จะเล่นเรื่องรันไม่ชอบวายแล้วนะคะก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันง่ายขึ้นแบบเรากล้าที่จะแบบเล่นหรือว่ากล้าที่จะพูดคุยหรือกล้าที่จะแบบแสดงความรู้สึกของตัวละครกันแบบเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอาจจะมีเคมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าคือเราเหมือนเราสองคนปล่อยโฟลว์ไปเลยในตอนเล่นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันดูธรรมชาติมากๆอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงกระบวนการทำงานก็มีการเวิร์กช็อปเนาะในแต่ละขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เพื่อที่ให้ได้ซีนหรือว่าเพื่อให้เราสองคนเข้าใจตัวละครมากที่สุดแล้วก็แสดงเป็นตัวละครได้ดีที่สุดสำหรับจริงคิดว่าเป็นการสื่อสารของเราสองคนค่ะเพราะว่าเหมือนที่พี่จันพูดคือเราสนิทกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วคือจริงกับพี่
จริงกับพี่แจชอบเล่นกันตั้งแต่เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงเชื่อคำนี้มากๆค่ะว่าหนึ่งเราสองคนศีลเสมอกัน อย่างที่สองคือเราสองคนคุยภาษาเดียวกัน อืม ค่ะแล้วทีนี้การสื่อสารของเรามันคุยเหมือนกันคุยภาษาเดียวกันสีเสมอกันอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเข้าใจกันง่ายขึ้นปรับตัวกันง่ายขึ้นมีอะไรแล้วก็พูดคุย อันเนี้ยอาจจะทำให้เราสองคนเกิดเคมีกันบางอย่างที่ทำให้มันคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 혹시 랄과 와인이라는 캐릭터를 만들 때 이 캐릭터의 배경 스토리, 과거 이야기가 더 있는지 좀 어떤 만들 때 캐릭터 만들 때 생각한 배경 스토리가 있는지 궁금해요. มีค่ะก็ปกติในการทำงานแสดงเราก็ต้องสร้างแบ็กกราวด์ตัวละครกันเนาะแต่สำหรับแจนอะวิธีของแจนก็คือจะหาแบ็กกราวด์ครอบครัวรวมถึง MBTI ของตัวละครนั้นด้วยเพื่อให้แบบเห็นภาพให้ชัดนะคะเวลาที่แบบเขาจะทำอะไรหรือว่า react กับสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบจะต้องหาแบบ MBTI ด้วยเพื่อให้นั่นแหละเห็นภาพชัดแล้วก็พวกแบบแบ็กกราวด์ตัวละครที่อะไรที่เป็นปมในใจหรือว่าอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ค่ะ 날 MBTI 뭐예요? คุณลาว MBTI ถ้างั้นลาวล่ะค่ะเขามี MBTI เป็นไรเหรอคะ ENFJ ค่ะ ENFJ 네. ใช่อย่างของจริงอะค่ะตอนที่ทำคาแรคเตอร์อะค่ะจริงเริ่มจากการอ่านบทใช่ไหมคะจริงจะรู้สึกว่าวิทำไมคุณวายเขาดุขนาดนี้นะทำไมเขาถึงเนียบขนาดนี้หรือว่าเอ๊ะต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอจริงอ่านบทไปเรื่อยๆก็เริ่มจะมีพื้นหลังหรือว่าปมของตัวละครขึ้นมาค่ะแล้วทีนี้จริงก็เลยไปทำการบ้านเหมือนของพี่แจคือเรื่องของแบ็คกราวด์ตัวละครนะคะว่าจริงพยายามทำความเข้าใจคุณวายว่า เหตุผลที่เขาดุแบบนี้เหตุผลที่เขามีกำแพงปิดกั้นใจแบบนี้เพราะอะไรนะคะแล้วก็ทำกับการอ่านบทควบคู่ไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณวายเป็นคนที่มีอดีตเยอะมากมีปมเยอะมากมีปมมากกว่าหนึ่งปมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองแทนตัวเองเป็นคุณวายดูแล้วก็ลองพยายามนึกว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้โหมันจะเป็นขนาดนี้เป็นขนาดนี้แล้วลองใส่คาแรคเตอร์ตัวคุณวายเข้าไปก็เลยทำการบ้านกับเรื่องปมเรื่องแบ็คกราวด์ตัวละครให้มันแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะได้เป็นคาแรคเตอร์คุณวายออกมาว่าจริงๆข้างนอกเขาเป็นอย่างนี้นะแต่ข้างในอ่ะเขามีเหตุผลนะที่เขาดุแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ 어, 랄이랑 와인이랑 성격이 많이 다르고 그 차이 때문에 사이가 좋지 않은데 좀 나랑 다른 캐릭터의 사람과 가까워질 수 있는 방법이 뭐라고 생각하는지 궁금해요. แจนว่าแบบวิธีการเข้าหาคนที่เรารู้สึกว่าแตกต่างจากเราก็คือการให้เกียรติอีกฝ่ายค่ะแบบว่าบางทีเราอยากจะมีความจำเป็นที่จะต้องคุยหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องแบบช่วยงานกันหรือว่าทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าแบบในทุกความสัมพันธ์ก็คือการให้เกียรติเราก็ควรให้เกียรติกับคนที่อยู่ข้างๆเราคนที่เราจะต้องทำงานด้วยหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ค่ะก็น่าจะเริ่มจากการให้เกียรติกันก่อนแล้วคนที่คุยด้วยเขาก็จะรู้สึกได้ว่าเราแบบให้เกียรติเขาก็อาจจะเปิดใจคุยกับเรามากขึ้นค่ะของจริงจะเป็นคนที่ชอบสังเกตคนอื่นค่ะจริงก็จะเริ่มจากการเรียนรู้ความแตกต่างของเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะเป็นคนที่ไม่จัดคนค่ะเราจะทำคือจริงเชื่อคำว่าพ่อแม่เราก็คนละพ่อแม่กันการเลี้ยงดูก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่เหมือนเราเต็ม100%หรอกเพราะเราก็ไม่ควรจัดใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามมองว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนี้คือมันเขาเรียกมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใช้การเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 좋은 방법인 것 같아요. 이 드라마의 태국어 제목이 이제 랄은 와인을 좋아하지 않아인데 사실 랄은 와인을 좋아하지만 이제 좋아하지 않는다고 밖으로 말하는데 젠과 징징류에게도 서로 각 사실은 좋아하지만 좋아하지 않는다라고 말로 세 가지를 서로의 좋아하는 점을 얘기해줬으면 좋겠어요. คือให้พูดในสิ่งที่เราชอบแต่เราใช้คำว่าไม่ชอบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ได้จริงๆเริ่มก่อน วายไม่ชอบที่ จริงๆกับแจนไม่ใช่วายกับรัน เอานึกว่าเป็นตัวละครลัน ไม่ใช่ เป็นใจอ่ะจริงๆเหรอ ใช่ พี่จ๋าพูดก่อน
ไม่ชอบเลยที่จริงๆตลก 찡찡이 재밌는 거 싫어해. 오. ไม่ชอบเลยที่พี่แจนหัวเราะอร่อย 되게 맛깔나게 웃는 거 싫어해. 오. ไม่ชอบเลยที่จริงๆอยู่ติงตอง 너가 멍청하게 행동하는 걸 싫어해. ไม่ชอบเลยที่พี่แจนเป็นบ้า 너가 바보인 게 싫어. No this, no this. one more One more. one more one more last one the last one right หรือเราจะไหน ไม่ชอบเลยที่จริงๆอยู่ตั้งใจทำงาน 너가 모든 일에 열심히인 게 싫어. 오. ไม่ชอบเลยที่พี่แจนใส่ ไม่ชอบเลยที่พี่แจนใส่ใจกับทุกรายละเอียดดีเทลกับทุกๆสิ่งที่เขาตั้งใจจะท 너가 뭐 열심히 하고 싶어 하는 일에 디테일하게 하는 게 싫어. 서로 굉장히 싫어하는 게 많네요. มีสิ่งที่ไม่ชอบกันเยอะนั่นเนี่ย ำอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบกันเยอะ 그러면 이번 질문은 라이가 Y도 해당하고 젠과 찡도 해당하는 건데요. 라이가 Y의 10년 후를 상상해 본다면, 그리고 젠과 찡찡의 10년 후를 상상해 본다면 어떤 모습일까 알고 싶어요. ก็คุณรันกับคุณวายก็น่าจะสร้างครอบครัวนะ รายนี้สัญญาณ ถ้าเราสร้างครอบครัวแล้วก็มีน้องหมาเลี้ยงหมาด้วยกันมีบ้านที่อยู่ด้วยกันมีครอบครัวที่อบอุ่น เพราะว่าเขาสองคนเป็นคนที่อบอุ่นทั้งคู่ สำหรับจริงๆนะคะซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายในอีก10 ปีข้างหน้า รันกับวาย แอนกับวายในอีก10 ปีข้างหน้านะคะ ก็จะอันนี้เป็นหัวหน้าแผนกขายใช่ไหมคะหัวหน้าฝ่ายขายหัวหน้าฝ่ายบัญชี เปิดบริษัทค่ะ นี่ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าคนเก่งกับคนเก่งมาทำงานด้วยกันค่ะ นี่ ส่วนแจนกับจริงๆนะคะ มีความเห็นเหมือนกันค่ะ ว่าใน10 ปีข้างหน้า เราน่าจะได้ไปโชว์กันที่ดาวอังคารค่ะ คือจริงกับพี่แจนนะคะชอบ manifest ไว้กันเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากประสบความสำเร็จกันทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เคยคิดกันไม่ได้คิดกันความหวังของเราแล้วก็แบบว่าเราก็อยากประสบความสำเร็จนะแบบระดับนี้นะแล้วพวกหนูก็เลยฉีกกลับไปว่าพี่งั้นเราไปถึงดาวอังคารกันเลยดีกว่าแบบประสบความสำเร็จไปถึงแบบนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 수수. Thank you 파이팅, 파이팅. 그리고 이제 배우로서 이렇게 GL 드라마를 하면서 배운 게 혹시 있는지 궁금해요. ก็สำหรับแจนนะคะแจนเล่นซีรีส์มา10 ปีได้แล้วก็น่าจะเกิน10 เรื่องอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบทบาทก็แตกต่างกันไปแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เล่นแบบ GL แบบเต็มตัวนะคะ ก็รู้สึกในฐานะคนที่ต้องถ่ายทอดนักตัวละครนะคะ ก็รู้สึกว่าความรักในแบบผู้หญิงก็มีความแบบอ่อนหวานแล้วก็ความละเอียดอ่อนมากๆเลยในเรื่องของแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราแบบได้เข้าใจความละเอียดอ่อนนั้นมากขึ้นไม่คือจริงๆแล้วความรักมันก็ไม่ได้แบ่งแยกอยู่แล้วเนาะว่าจะแบบผู้ชายผู้หญิงหรือว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยพอเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงว่าแต่ว่ามันมีความแบบด้วยความเป็นผู้หญิงเราจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่าแบบผู้ชายอะไรเงี้ยมันเลยทำให้โอเคอันนี้เราได้เข้าใจถึงความรักในแบบนี้มากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับจริงนะคะการที่ได้เล่นซีรีส์
ในฐานะนักแสดงการได้เล่นซีรีส์ GL จริงมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ จริงรู้สึกว่าจริงได้ค้นพบความสัมพันธ์แบบใหม่ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้นในพาร์ทของการทำงานที่มันเหมือนแบบมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงก็เลยรู้สึกว่าจริงได้ค้นพบ the best partner ค่ะ 저 같은 경우에는 새로운 관계에 대해서 배웠는데 그 과정에서 이제 베스트 파트너를 만난 것 같습니다. 너무 좋겠다. 이제 네, 나서. วันนี้ไม่คิดว่าจะตอบ 제가 부끄럽네요. 그 마지막으로 한국 팬들한테 전하고 싶은 메시지 있으면 한마디씩 해주세요. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนๆชาวเกาหลีมากๆที่ชอบซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบบอยแล้วก็ชอบแจนจริงๆค่ะหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ไปเจอกันที่เกาหลีเนาะ 언젠가는 한국에서 뵙도록 하겠습니다. แล้วขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลย ทุกคอมเมนต์หรือว่าทุกแบบการ reaction อะไรอย่างงี้พวกเราสองคนเห็นตลอดนะคะ ขอบคุณแฟนๆเกาหลีมากบางคนพยายามที่จะฝึกภาษาไทยพูดภาษาไทยหรือร้องเพลงประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเราสองคนมีความสุขมากๆก็อย่างที่จริงๆบอกนะคะหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันที่ประเทศเกาหลีค่ะ 감사합니다. 그때 뵙도록 할게요. 감사합니다. 고마워요. 감사합니다.